นายอิทธิศิริรัตยากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตรวจเยี่ยมท่าเรือพาณิชย์เชียงแสนจังหวัดเชียงรายที่ให้บริการส่งออกสัตว์มีชีวิตประเภทวัวควายและหมูไปจีนลาวและเมียนมาเพื่อสนับสนุนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ให้มีรายได้เพิ่มขึ้นรวมถึงเป็นการส่งเสริมให้เกิดการลงทุนและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการส่งออกของประเทศพร้อมกันนี้ได้ไปดูสถานที่ที่จะก่อสร้างด่านกักกันสัตว์ก่อนที่จะส่งออกและฝากถึงเกษตรกรให้ช่วยดูแลวัวควายไม่ให้เกิดโรคโดยต้องฉีดวัคซีนให้ครบแล้วอย่าใช้สารเร่งเนื้อแดงปัจจุบันสินค้าส่งออกที่สำคัญของท่าเรือพาณิชย์เชียงแสนได้แก่ธัญพืชสินค้าอุปโภคบริโภครถยนต์สัตว์และซากสัตว์